สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งซอฟต์แวร์ CADIAN 2017นะครับซึ่งจากแผ่น CD ที่ได้ไปนะครับจะมีให้เลือกทั้งหมด2ไฟล์ด้วยกันนะครับไฟล์ตัวแรกชื่อว่า CADIAN 2017 Pro X64 นะครับสำหรับเครื่องที่ใช้ระบบ Windows 64 บิตส่วน CADIAN 2017 Pro X86 สำหรับเครื่องที่เป็น Windows ระบบ32 บิตนะครับเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเครื่องที่ใช้อยู่เป็นระบบ64หรือ32บิตนะครับเราสามารถเช็คได้จากที่ตรง My Computer นี่นะครับให้คลิกขวาแล้วก็เลือก Property ครับก็จะปรากฏว่า System Type ตัวนี้นะครับจะบ่งบอกว่าเป็น Windows ระบบ64บิตหรือ32บิตนั่นเองนะครับซึ่งขั้นตอนการติดตั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ64บิตหรือ32บิตก็มีวิธีการติดตั้งเดียวกันนะครับจากเมื่อสักครู่นี้เครื่องผมเป็น64บิตนะครับผมจะติดตั้งแบบ64บิตนะครับก็ให้ทำการดับเบิลคลิกตัวไฟล์ติดตั้งนะครับหลังจากนั้นจะปรากฏให้เลือกภาษานะครับก็ให้เลือก English United States แล้วกดโอเคครับรอสักครู่หนึ่งนะครับเมื่อปรากฏหน้าจอ Welcome นะครับก็ให้กด Next ครับในส่วน License Agreement นะครับให้เลือก Accept the term of the license agreement แล้วก็กด Next ครับในส่วนของ Customer Information นะครับคือการเลือกรูปแบบการติดตั้งของ CADIAN 2017 นั่นเองนะครับอันดับแรกนะครับก็เป็นตัว Trial 30 วันนะครับคือตัวทดลองใช้งานนะครับในส่วนของ Single Authorization นะครับคือสำหรับผู้ที่ซื้อ License แท้ไปแล้วนะครับสำหรับ User Network Server License นะครับจะเป็นการติดตั้งโดยที่ผู้ที่ซื้อ Network เวอร์ชันไปนะครับจริงๆจะมีตัวติดตั้งเซิร์ฟเวอร์แยกต่างหากจะไม่ใช่ตัวนี้นะครับส่วนอันนี้จะเป็นการติดตั้งเครื่องลูกเท่านั้นนะครับซึ่งตรงนี้ผมจะขอข้ามขั้นตอนไปก่อนนะครับวันนี้ที่จะแนะนำเนี่ยจะเป็นตัว Single Authorization นะครับสำหรับผู้ที่ติดตั้งตัวทดลองใช้งาน 30 วันนะครับก็จะเหมือน Single Authorization เลยแต่ว่าจะข้ามขั้นตอนการลงทะเบียน License ออกไปเท่านั้นเองนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อผมจะสาธิตในส่วนของ Single Authorization นะครับก็ให้เลือก Single Authorization หลังจากนั้นก็กด Next ครับในส่วนของ Customer Information นะครับก็จะมีช่องให้กรอก3ช่องด้วยกันนะครับช่องแรก username นะครับก็เป็นชื่อผู้ใช้งานเครื่องนั้นนะครับแล้วก็ company นะครับก็เป็นบริษัทที่ซื้อไลเซนส์ไปนั่นเองนะครับแล้วก็ serial number นะครับก็จะเป็น serial number ที่ได้จากใบ certificate นั่นเองนะครับซึ่งจะขึ้นต้นด้วย I ตัวใหญ่นะครับแล้วก็14นะครับแล้วก็ตามด้วยเลขต่างๆนะครับเมื่อใส่เสร็จแล้วก็ให้กด next ได้เลยครับในส่วนของ choose destination location นะครับคือการเลือกโฟลเดอร์ที่จะติดตั้งซอฟต์แวร์ CADIAN ลงไปนั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถที่จะกด Browse นะครับแล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่จะติดตั้งซอฟต์แวร์ CADIAN ของเราได้นะครับซึ่งผมจะให้อัตโนมัติตัวนี้ไปเลยนะครับผมก็จะใช้เป็น DAIC นะครับโฟลเดอร์ชื่อ CADIAN แล้วก็ CADIAN 2017 X64 นะครับเมื่อทำการเลือกเสร็จแล้วนะครับก็ให้กด Next ครับในส่วนของ Ready to install the program นะครับก็เป็นการยืนยันนะครับว่าติดตั้งซอฟต์แวร์เลยก็ให้กด install ได้เลยครับหลังจากนั้นจะเป็นขั้นตอนของการ install นะครับน่าจะต้องใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีนะครับแล้วแต่ความแรงของเครื่องนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเข้าสู่หน้าจอ install Shield Wizard Complete นะครับซึ่งหน้าจอนี้เนี่ยจะเห็นว่าจะมีให้เลือกให้ติ๊กนะครับทั้งหมด2ช่องด้วยกันนะครับซึ่งช่องแรกเนี่ยก็คือเป็นการติดตั้งตัว .NET Framework 3.5 นะครับส่วนใหญ่เนี่ย Windows ที่เป็น Windows แท้แล้วก็มีการอัปเดตสม่ำเสมอนะครับก็จะมีการติดตั้งแล้วซึ่งปัจจุบันเป็นเวอร์ชัน 4.5 จะใหม่กว่าตัวนี้นะครับส่วนช่องที่2นะครับก็เป็นการดาวน์โหลดตัว Adobe Acrobat Reader นะครับคือเป็นตัวที่ใช้เปิดไฟล์ PDF นะครับเป็นตัวฟรีนั่นเองนะครับซึ่งเครื่องผมเนี่ยก็เป็นไลเซนส์แท้นะครับก็อัปเดตจนถึงเวอร์ชัน 4.5 อยู่แล้วนะครับส่วน Adobe Acrobat ตัวนี้ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับผมก็กด Finish เลยนะครับ
ก็เป็นการติดตั้งที่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่มีตัวติดตั้งซอฟต์แวร์ Cadence นะครับท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดตัวทดลองใช้งานนะครับได้ตามลิงก์ที่ปรากฏที่หน้าจอนะครับแล้วผมจะแปะลิงก์นะครับไว้ที่ในส่วนของที่เป็นคอมเมนต์นะครับสำหรับวิดีโอตัวนี้ให้นะครับขอบคุณครับ